What is this? You can eat Bhajia. it. No problem. You can eat No it. Good. It's nice. No problem. มันมาก Water is not clean. เหมือนขนมจีนน้ำยา Julie, I'm cooking very nice. Julie. lobster ใหญ่มาก Very nice. Barakodo. 1,200. Isn't it like 700 นี่ไม่ใช่ครกธรรมดานะคะ นี่คือครกรสดีเยอะขนาดนี้มันอร่อยให้มันรู้ไปสิคะคุณราดเบียร์ลงไปกลิ่นมันสุดมากเลยอะแต่มันจะรออันนี้นะเช้าวันนี้เราจะเดินทางไปที่สลัมแห่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศโมซัมบิกเป็นสลัมที่เกิดขึ้นในสมัยยุคล่าอาณานิคมของโปรตุเกสค่ะที่นี่ชื่อว่ามาฟาลาลาค่ะในตอนนั้นเนี่ยนะคะกรุงมาปุโตจะถูกแบ่งเป็น2ฝั่งด้วยถนนที่ชื่อว่าอาเวนินามาเรียอากูวาบีโดยฝั่งหนึ่งคือย่านคนขาวซึ่งเป็นที่อยู่ของเจ้าอาณานิคมส่วนอีกฝั่งคือย่านคนผิวสีเป็นที่อยู่ของเจ้าของประเทศค่ะย่านคนขาวจะถูกเรียกว่า Ciudad de Cemento ซึ่งแปลว่าเมืองที่สร้างด้วยซีเมนต์ค่ะเพราะว่าตึกบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะจะถูกสร้างด้วยซีเมนต์มีการก่ออิฐถือปูนมีขนาดใหญ่โต OR เป็นย่านที่อยู่ของเจ้าของอาณานิคมอย่างโปรตุเกสค่ะย่านนี้ก็ยังตั้งอยู่ริมมหาสมุทรซึ่งถือว่าเป็นบริเวณที่ดีที่สุดของเมืองค่ะส่วนย่านคนผิวสีชื่อว่า Cidades de Caniçu โดย Cidades de Caniçu เนี่ยคือเมืองที่ถูกสร้างด้วยต้นหญ้าค่ะทันทีที่คนผิวขาวเจ้าอาณานิคมมีจำนวนเพิ่มขึ้นและต้องการพื้นที่สร้างบ้านมากขึ้นเขาก็สามารถรื้อถอนบ้านที่สร้างด้วยหญ้าพวกเนี้ยได้อย่างรวดเร็วค่ะในตอนนั้นเนี่ยนะคะคนผิวสีจะข้ามไปยังฝั่งคนผิวขาวไม่ได้เลยยกเว้นแต่ว่าเขาจะต้องเดินทางไปทำงานหรือไปรับใช้คนผิวขาวค่ะและตอนนั้นมันก็จะมีกฎหมายแล้วก็ใบอนุญาตมากมายที่กำหนดว่าการจะข้ามได้คนผิวสีจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการพูดภาษาโปรตุเกสการเข้ารีดนับถือศาสนาคริสต์การแต่งตัวอย่างเหมาะสมและก็การมีกิริยาที่เหมาะสมค่ะโดยมาฟาลาลาสลัมแห่งนี้นะคะก็ตั้งอยู่ริมถนนที่แบ่งฝั่งคนผิวขาวและฝั่งคนผิวสีออกจากกันพวกเขามองเห็นความแตกต่างเพียงแค่ข้ามฟากถนนและหนึ่งในผู้ที่มองเห็นความแตกต่างนี้ก็คือคุณซาโมรามาเชนผู้นำการปลดแอกนำประเทศโมซัมบิกสู่อิสรภาพหลังจากอยู่ใต้การปกครองโปรตุเกสมายาวนานเกือบ500 ปี A coisa mais bela que há na vida de homem é viver sem, é viver livre, é viver independente, é ou não é? Pode não ter comida, pode não ter roupa, mas é livre. เรื่องราวของสลัมแห่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะอันนี้นะคะคือถนนอเวนิดามาเรียอินกูวาน่านะคะโดยฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นที่อยู่ของคนผิวสีค่ะฟาลาล่าเป็นต้นนะคะโดยฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของคนผิวขาวเจ้าของอาณานิคมค่ะมันจะแบ่งด้วยถนนเส้นนี้นะคะนี่ก็อยู่ในกรุงมาปุโตเลยนะแบบนิดเดียวเองค่ะเปิดประตูโรงเรียนนะขอเข้ามาจอดรถในโรงเรียนนะไกด์เราเขาก็บอกว่าอาจจะถ่ายยากนิดนึงนะเพราะว่าคนจะไม่ได้ชอบให้ถูกถ่ายอะไรเงี้ยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็คนที่อยู่ในมาฟาลาล่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีงานทำเนาะก็จะใช้เวลาในการเสพยาเสพติดแล้วก็ดื่มเหล้าเป็นหลักค่ะ I have a question. Yes. Who living in Mafalala? Like, where are they from? Are they from here? Are they from everywhere? This place is occupied by people from all over Mozambique. So many people coming from province without idea about the seat or countryside, they are welcome here. 1,000 you can get not a house but like a shack. A shack, yes. เขาบอกว่าให้มินแอคเหมือนเป็นโลคอลบอกว่าหน้าฉันโลคอลตอนไหนคะ โลคอลตอนไหนเขาก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรมีคนจีนแบบเป็นเจ้าของช็อปเยอะเหมือนกันก็โลคอลตอนนั้นแหละค่ะโอเคไปตอนนี้เราจอดอยู่ที่โรงเรียนนะคะเราจะเดินออกไปกัน
บ้านที่เห็นด้านหน้านะคะเป็นบ้านสังกะสีนะก็คือตอนนี้นะคะเขาก็เปลี่ยนจากกอหญ้านะคะเป็นสังกะสีแทนแล้วแต่ก็เหมือนเดิมก็คือว่าอะไรรื้อง่ายทันทีที่ต้องการพื้นที่ก็รื้อออกได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ This is a mosque. So many mosques here. How so people here they're like Christian and And Muslim Muslim. so they all are because they're from everywhere around Yes, from country. Nampula, from North Mozambique. Okay so So, and these Muslims are those who gave the name to this place, Mafalala Mafalala, okay. because that's the name of Fala. It's a dance, which is a Muslim dance. Oh okay. หลายคนจะสงสัยนะคะว่าแล้วการเต้นแบบเนี้ยซึ่งทางเหนือเนี่ยมันมาอยู่ทางใต้ของโมซัมบิกได้ยังไงคะก็คืออย่างนี้ค่ะตอนนั้นเนี่ยโปรตุเกสเนี่ยนะคะเขาย้ายเมืองหลวงนะจากอีลาเดโมซัมบิกนะคะซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของโมซัมบิกเลยเนี่ยเขาย้ายมาที่มาปูโตซึ่งในตอนนั้นเนี่ยชื่อว่าลอเรนโซมาร์เกชนะคะเขาก็เลยเอาคนที่มีฝีมือเนี่ยซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเนี่ยนะคะย้ายลงมาเพื่อมาช่วยสร้างเมืองและมาฟาลาล่าก็เริ่มต้นจากจุดนี้ค่ะจากที่คนทางเหนืออย่างนัมปูล่าเนี่ยนะคะลงมาอยู่ที่นี่เพื่อมาช่วยสร้างกรุงมาปูโตให้กับชาวโปรตุเกสค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันก็กลายมาเป็นพื้นที่ที่คนผิวสีเนี่ยเขาก็ถูกจับมาอยู่นะก็จะเห็นเลยว่าถนนหนทางที่นี่นะจะไม่ได้มีการวางผังเมืองเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามอย่างที่กลางเมืองมาปูโตเนี่ยนะคะมันก็จะมีวงเวียนอย่างเงี้ยแล้วหลังนั้นออกไปเมืองก็จะถูกแบ่งเป็นบล็อกๆค่ะแต่ในมาฟาลาล่าเนี่ยนะคะก็จะเป็นถนนเละๆเทะๆไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาไม่มี So this is a main street. You know, this place is very vulnerable when it rain season. Many people leave this place because it get flooded. Oh okay. You can see the road here is upper, but most of houses are under this level. So it makes people impossible to live when it rains. They move. Even the school, when it rains, it closes. อันนี้ก็สำหรับย่างไก่นะคะ so they're gonna go for sale or Yes, they're selling now. oh they're selling in from houses to houses Yes. คือรถขายถ่านค่ะทุกคน Makala. รถขายถ่าน Makala. มากค่ะล่ะ Yes. We want to try เรา this. จะกินข้าวเช้ากันค่ะ yes But first, you should try one. okay just get sorry what is this You can eat Bajia. it. No problem. You can eat That's it. okay. It's nice. No problem. Yes. It's That's nice. bajia. this That's one. a grounded bean. it's grounded beans Yes, you let yeah. one. Some people are selling in the other area. Okay, but we usually eat with bread. yeah It's fine. This one. บอกเลยว่ามันมาก It's nice. ชุ่มน้ำมันไม่เกินvery nice It's nice. very nice Thanks. hello Say for you. hi can I film her Say hi. hello hello Should take one. okay Yeah. I hold the bread Yeah, from here we divide. okay oh we share Yes. okay Oh, you don't want. I share So now let's open. Open. oh wow Fish. Fish. wow Down. Okay. Hold it. โอเค นี่ค่ะ Yes. อาหารเช้า breakfast in Mafalala Mafalala. Mafalala Fa com breakfast. pão com badia. Pão com bajia. Badia. con bajia Yeah. Okay, pão, bajia. เป้า con bajia okay you lose me Okay. Oh my God. Eat. Yeah, just eat it. Cara para lavar a vaca. Ei, Jan. Ngani chere matongo na na. It's nice. Wow. Okay. vegan breakfast Yeah. vegetarian Yeah. con bajia So now we're trying a narrow streets, as you can see, water. Yes, it's not clean. Okay, don't take picture there. There are so many people.
They are taking water. Oh, okay. Because water does not go inside homes. So they break the pipelines and trek on the streets. ถนนเป็นอย่างเงี้ยก็จะเหมือนเปียกๆหน่อยนะคะเพราะว่าน้ำท่วมเยอะแล้วก็เขาก็จะมาเติมน้ำกันข้างหน้านะคะแต่ก็จะไม่ได้แพนกล้องขึ้นเดี๋ยวมีปัญหากันนะคะ Good day. วันเดียว Okay, you can now. ค่ะ You can take now. Usually, the water is taken there, but because of the complication of the streets, pipelines are broken. They break. And if they break, the water does not reach their home. นี่นะคะคือท่อนะท่อน้ำประปานะคะ ซึ่งถ้ามันยังติดอยู่แบบเนี้ยก็แปลว่าบ้านหลังเนี้ยก็อาจจะมีน้ำประปาใช้นะคะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ยจะมีน้ำประปาใช้นะคะ แต่ว่าถ้าอย่างอันนั้นเห็นไหมคะมันคือมันพังแล้วอะมันรั่วแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงว่าบ้านตรงเนี้ยแถวเนี้ยอาจจะไม่มีน้ำประปาใช้เขาก็จะต้องมาเอาน้ำจากตรงนั้นแทนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเนี่ยและที่เห็นน้ำสีดำๆเนี่ยนะคะมันก็คือเป็นเหมือนท่อระบายน้ำนะเป็นเหมือนทางระบายน้ำของสลัมแห่งนี้นะคะก็คือนี่ไม่ใช่หน้าน้ำนะก็น้ำประมาณนี้ถ้าหน้าน้ำมันก็จะท่วมหมดเลยนะคะตรงนี้นะThis is a gin alcohol, and you see 42. Yes, this is the most killing alcohol in Mozambique. Yeah, it was banned recently because many students used to keep that in the pockets, and it is 50 medical. It's very cheap. เขาบอกว่าคนที่นี่ก็คือมีปัญหาเรื่องแอลกอฮอลิกกันเยอะแล้วก็เรื่องแบบมาริฮวาน่ากับแอลกอฮอล์นะคะที่นี่นะเราก็จะเดินไปนะในสองข้างทางก็จะเป็นสังกะสีหมดเลยนะคะคือในสมัยยุคล่าอาณานิคมที่โปรตุเกสปกครองที่นี่เนี่ยนะคะพื้นที่อย่างมาฟาลาล่าแล้วก็อีกหลายแห่งเลยนะก็เป็นที่อยู่ของคนโมซัมบิกทุกคนที่เรียกว่าเป็นนาติโบเนี่ยก็คือจะอยู่ในที่แบบนี้หมดเลยถ้าไม่อยู่ในที่แบบนี้ก็คืออยู่บนฟาร์มแลนด์โดยกลุ่มนาติโบสเนี่ยก็จะเรียกว่าไม่ได้มีสิทธิขั้นพื้นฐานอะไรเลยไม่ได้สัญชาติไม่รับการศึกษาไม่ได้รับการรักษาพยาบาลที่ดินทำกินสามารถถูกยึดไปเมื่อไหร่ก็ได้ตัวเขาเองก็สามารถถูกบังคับเนี่ยไปเป็นแรงงานเมื่อไหร่ก็ได้ในการที่จะมาสร้างบ้านสร้างเรือนไปทำงานในบ้านคนผิวขาวนู่นนี่คนที่มีชีวิตขึ้นมาดีหน่อยจากนาติโบหรือคนที่เป็นโมซัมบิกท้องถิ่นเลยนะก็คือพวกต่างชาติค่ะอย่างเช่นคนจีนที่เข้ามาคนซาอุดิอาระเบียที่เข้ามาแล้วก็พวกลูกครึ่งนะระหว่างคนท้องถิ่นกับเจ้าของอาณานิคมนะคะเขาจะถูกเรียกว่า assimilados ก็จะมีสิทธิพิเศษดีขึ้นมาหน่อยนะมีสัญชาติได้รับการรักษาพยาบาลสามารถทำงานได้เงินนะทำงานเป็น skill worker นะคะได้เรียนมาถึงคนกลุ่มสุดท้ายคนที่อยู่บนสุดก็คือเจ้าอาณานิคมนะคะอันนี้ก็คือได้รับสิทธิทุกอย่างสัญชาติทั้งที่นี่ไม่ประเทศของตัวเองแต่ว่าได้สัญชาติเข้าถึงการรักษาพยาบาลการศึกษาได้ทำงานพวกสกิลจ็อบต่างๆนะคะคนโปรตุเกสที่ย้ายเข้ามาคนที่ย้ายเข้ามาก็คือได้ฐานะนี้หมดนะเป็นเจ้านายเป็นเจ้าคนใดคนแป๊บนึงนะคะ Okay, don't film here. Which I one? try Boleh dabra ya lagi sakit. heavy Yeah. 1 kilo Dash. dash okay 10 kilo ค่ะทุกคน How do you do it Up. Ah. 1, 2, 3. And you just use one finger. Solo un dedo. 3, Yeah. 4, Good. 9, One more. 10. So weak. Yeah. นี่เป็น local gym นะคะ How many people live here? 22,000, around 22,000 people. Oh wow.
เนี่ยค่ะนี่คือมัสยิดนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องหลบซ่อนนะมันก็จะเป็นเหมือนบ้านมากกว่ามัสยิดนะคะ During the occupation, it said that mosques were not allowed in this area. Only Christianity was allowed. So here we've got so many mosques, but they are secret mosques. They look like houses, normal houses. That's what I'm thinking, eh? กับปูร้านนะ Is it knife an option? Yeah, Perfect. try. It's okay, like let you do it. So just chew it. Yeah. It's okay. A dividing woman fazer papo. Oh my goodness. Quando a você. Wow. O Sérgio Madingi. Serge. Oh É wow. Sérgio. นี่คือปาร์ตี้การนาดูสก็คือชูการ์เคนก็คืออ้อยค่ะว้าว great That's so cute ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ในสนามฟุตบอลของชุมชนนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปเนี่ยบูไฟติ้งด้วยนะคะ เพราะว่าตอนโปรตุเกสเขาเข้ามาเป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ยเขาก็เอาการต่อสู้วัวกระทิงเข้ามาด้วยเขาสร้างสนามวัวกระทิงแล้วก็มีการแบบเนี่ยเหมือนเขาเรียกมาทาดอร์อะแบบว่าควิดกับวัวกระทิงนะคะนี่ก็คือการ colonization นะการล่าอาณานิคมมันคือแบบนี้ค่ะมันคือการเปลี่ยนให้ประเทศหนึ่งเป็นตัวเองโดยวิธีไหนก็ตามจะภาษาศาสนา กิจกรรมกีฬาอย่างฟุตบอลอย่างอันนี้ท่าทางความเชื่อทุกอย่างนี่คือ colonization หลังจากที่มินเดินอยู่ในนี้นะคะมินก็ว่ามันไม่ได้อันตรายแบบที่เขาบอกนะอาจจะเพราะว่าเรารู้ว่าอะไรต้องทำอะไรต้องไม่ทำด้วยก็ได้นะเวลามากับไกด์เราก็จะรู้ว่าเขาจะบอกเราว่าอันนี้อย่าถ่ายนี่อย่าถ่ายเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเพราะมีปัญหาขึ้นมาแล้วอ่ะเราไม่รู้ว่าปัญหานี้มันจะไปจบอยู่ตรงไหน แล้วมันอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายหรืออาการบาดเจ็บที่ไม่จำเป็นก็ได้ค่ะซึ่งนี้ก็ดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามีประสบการณ์ที่ดีมากเลยเราไปแล้วก็เนี่ยซื้ออ้อยให้คนนู้นคนนี้สนับสนุนคนน้องถิ่นซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้รับการต้อนรับเนาะแล้วก็มองว่ามันก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ทุกคนก็มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่ทุกคนก็มนุษย์ก็ยังมีชีวิตและพยายามมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นแบบนั้นนี่ก็คือมาฟาลาล่าจากมาฟาลาล่านะคะเรามาที่เมริกาโดเดเปานะคะเพื่อมาหาอาหารกินค่ะทุกคน So we sit here? Yes. Não, pode comer as duas, não há problema. Mangiamo isto. Agora pode só com a samarana. Ela é vegetariana. Matapa and cacana, yeah? Matapa, cacana, Okay. quiabo, And China? No, shima. Shima. arroz, Arroz. rice. This is Shima. It's Shima, no? É shima. ทำอาหารด้วยฟืนเนี่ยค่ะเตาฟืน És de onde? ฮะ És de onde? De Thailandia Thailandesa yes อีม่านะคะก็เป็นแป้งข้าวโพดผสมน้ำนะคะอันนี้คือปลานะคะที่เป็นปลาของที่คนท้องถิ่นจะกินกันเพราะราคามันถูกหน่อยมันคือปลาทูอินเดียค่ะดาราเปาส่วนหม้อนี้นะคะก็คือถั่วลิสงป่นแล้วก็มะพร้าวค่ะซึ่งเป็นเหมือนเครื่องให้ความหวานความหอมของอาหารโมซัมบิกเลยนะคะตอนนี้เราเข้าไปแบบครัวเราสำเร็จในการตามหาอาหารถิ่นของที่นี่แล้ว What's her name? Que nome? Elsa. Tu nome? My name is Elsa. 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 Elsa has a beautiful name. Mint. Mendes. Menta. Menda.
อย่าเมนตา Matapa, this one. Oh, this is matapa? Yes. Oh, wow. Wow. Kiabu. Kiabu? Olha de batata doce, madledel. Kakana. Oh, this is kakana. Okay. Nyangana. Yangana. Matapa. Matapa. Okay. Shima. Papa. Thank you so much. Obrigado. What cake? Wow. อันนี้นะคะคือเป็นอาหารที่เสิร์ฟมาแล้วนะ เขาแนะนำแล้วมันคืออะไรบ้างแต่มินจำอะไรไม่ได้เลยนะคะก็ รู้แต่ว่ามันเป็นผักทั้งหมดนะเพราะอาหารจริงๆแล้วอาหารโลคอลของโมซัมบิกเนี่ยก็จะเป็นผักเป็นหลักนะใบต่างๆจากต้นไม้นะคะแล้วก็อันนี้ด้วย เห็นไหมคะอันนะเนี่ยกระเจี๊ยบมันคือกระเจี๊ยบทุกคนกระเจี๊ยบไม่ของรักเลยออกเปรี้ยวๆเขาทำมาจากมะเขือเทศค่ะมันมีกลิ่นหอมของมะพร้าวอ่ะ so good it's so nice นี่Ano ko ano ulit yun sa undang sa unang. นี่มาตาบ้ารสชาติเหมือนขนมจีนน้ำยาเลยถ้ากินขนมจีนน้ำยาคือใช่เลยเพราะว่ามันหอมกลิ่นแบบมะพร้าวมากเฮ้ยโอ้ my god ทุกคนเวลาได้ยินมันคือใบของอะไรมาทำอ่ะบางทีเราก็แบบจะอร่อยหรือเปล่า เอ้ยถึงแม้จะปรุงรสคล้ายๆกันอะแต่รสชาติอะมันออกไปคนละทางเลยนะคะ อันนี้ออกหอมเหมือนขนมจีนน้ำยา อันนี้กระเจี๊ยบใช่ไหมอันนี้ก็ออกมันๆเหมือนแบบผัดกวยเล้งร้านข้าวต้มอันนี้ออกแนวเหมือนก็ถ้าใช่ส่วนอันเนี้ยคือพีนัทหนักสุดเนี่ยคือแบบ oh my god หอมหวานมันกรี๊ดนี่คือบูที่ดีที่สุดในโมซัมบิกในตลาดเมริกาโดเดเบาเกลี้ยงค่ะบอกแล้วว่าอร่อยจริงกินหมดจานชอบมากบอกเขาว่ามากินตอนเย็นอีกได้ปะเขาบอกว่าเขาปิด4:30อะใครมาโมซัมบิกมาชิมร้านนี้นะมาไงไม่รู้หาเอง so good Thank you. เรากำลังไปที่เมริกาโดเบชนะคะหรือตลาดปลาค่ะ You buy fish in that place. You that place is cooking. Okay so buy fish there Yeah. The people explain you. Okay. Yeah. and then cook here Yeah. Exactly. Okay. Okay see you Okay. in a bit yes นี่ค่ะก็คือเราอยู่ที่ตลาดปลานะคะมาจูเลียมาตลาดปลานะคะเราก็ต้องจูเลีย Julie, I'm cook very nice. Julie. คือเรามาโมซัมบิกเราก็ต้องกินอาหารทะเลนะคะ มาตอนเย็นๆอย่างนี้มินจะหากามาเราสดมากมันพ่นน้ำอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ยกุ้งใหญ่มากนะคะอันนี้นะดูนะคะ อันนี้ก็คือ lobster นะคะเอเดโมซัมบิก Yes, Mozambique. 900 per kilo for lobster lobster ใหญ่มาก
Boer, yes. It's 1,200, but I'll make you 1,000 for you. per kilo Yes. isn't it like 700 It's nice, fresh. yeah Nice. I make you know. Yes. I mean, 1 kilo that's 1 kilo yes. that much Right up front. 50 บาทเขาทำความสะอาดกุ้งให้นะคะ มาที่นี่นะคะ พอเราเดินมาถึงปุ๊บก็จะมีคนเดินมาหาเราทันทีนะ เราก็เดินเข้ามาเลือกปลาเลือกกุ้งค่ะราคาไม่แพงเลยนะคะ คือตอนแรกเขาจะบอกแพงนิดนึงแบบ1,200ซึ่งก็ยังไม่แพง แล้วเราก็ต่อเขาเหลือ700ก็ประมาณ350 บาทได้กุ้งยักษ์มา5 ตัวโอ้ my god thank you obrigado ฮะ 50 Yes. obrigado thank you obrigado this is restaurant ให้เปิดประตูให้ Yes. thank you Yes, yes. Come. oh wow Come. I have this. This is a nice. You. oh wow Yes. so this is to cook with beer to cook Yes. Shrimp? The beers for the cook now. You choose. I don't know which one is good a small one You choose. นี่ค่ะ Yes. เลือกเบียร์ด้วยค่ะทุกคน เอามาทำกับกุ้งค่ะโอเค Yes. The temple very nice. oh wow Yes. nice can I go in Yes. oh wow ฉันก็คือมาเปิดร้านให้เขาเลยค่ะทุกคนนี่คือเริ่มจากการก่อเตาเลยค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยสั่งไว้แล้วจะทำชาจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้อาจจะนานกว่านี้ก็ได้แบบตัดวันถ่านจะติดกว่ากุ้งจะสุกกว่าซอสจะเสร็จฉันตลกเขาอะดูโอ้โหนี่ไม่ใช่ครกธรรมดานะคะนี่คือครกทำแบบเนี้ยแล้วกระเทียมมันข้นเหมือนใส่เครื่องปั่นเลยอะคนดูต้องได้กลิ่นขึ้นมาแน่ๆเลยอะลงไปนะคะก็น้ำมันค่ะทุกคนกุ้งเนี่ยอาเซียมอสโอ้รสดีเยอะขนาดนี้รสไก่นะคะรสดีว้าว This is vinegar. vinegar Yes, vinegar. อ๋อ And มันไม่ใช่น้ำเปล่ามันคือน้ำส้มสายชูค่ะทุกคนดูวิธีทำผ่านนะคะ ใช้การกำนะอันนี้น่าจะเป็นตะแกรงที่อยู่มานานนะคะเพราะว่าก็มีเศษนู้นเศษนี้ เวลาเรากินอย่างนี้เราก็ได้กินประวัติศาสตร์เข้าไปด้วยนะมันมีประวัติศาสตร์ติดตะแกรงใช้คำนี้แล้วกันโอ้โหกลิ่นมาเลย ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้างค่ะว้าวโหดูเลยเบียร์ลง
เบียร์ลงไปสิคุณอะไรคะเนี่ยโอ้ยกลิ่นมันแบบว่าสุดมากเลยน่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้ว It's beautiful. beautiful bye thank you ข้าวสวยมาก อันนี้เป็นไม่ใส่ซอสอะไรเลยนะคะ เป็นกุ้งมาอย่างเดียวอันนี้เป็นซอสพิริพิรินะคะ มาแล้วค่ะคุณเชามาเดินตามหามินแล้วก็หาเจอเขาบอกว่านานมากเลยบอกว่านานสิคะก็ต้องเริ่มตั้งแต่จุดไฟเลยค่ะคุณเย้นี่นะคะคือกุ้งนะคะอารานาเซนันนะคะหรือว่าเป็นพิริพิรินะคะซอสพิริพิริใส่โอ้โหซอสพิริพิรินะคะใส่เบียร์ลงไปนิดนึงthey are perfect เนี่ยค่ะสวยงามมากกลิ่นหอมกระเทียมมากเพราะว่าใส่กระเทียมลงไปเยอะมากนะคะอันนี้มิ้นเป็นแบบปกตินะคะก็คืออารานาอันนี้ก็คือเป็น natural นะคะเป็นกุ้งแบบมาถึงแล้วก็กินได้เลยนะตัวใหญ่มากนะคะตัวแบบบิ๊กบึ้มนะ I try this one first อันนี้คือเป็นแบบปกตินะคะมีคนถือให้ดูมีคนถือให้มีคนถือให้นะคะอันนี้นะมันจะชิมนะคะหรือว่าเขาทำนานไปนิดนึงนะVai para muito longe. กุ้งสดมากเลยอ่ะแต่ทำนานไปหน่อยNah, let's go let's go มาเอากลิ่นด้วยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวมันจะลองอันนี้นะทุกคน yeah. กระเทียมเบียร์นะคะ แล้วก็กระเทียมเบียร์น้ำส้มสายชูมะนาวผักอร่อยเลยค่ะแล้วชุ่มมากเลยอ๋อแล้วก็รสดีอีกซองนึงค่ะมันแบบบัตเตอรี่มากกระบองMuito. É natural estar bom. เดี๋ยวชิมข้าวนึงนะคะทุกคนนี่นะคะข้าวนะคะข้าวอร่อยผักเยอะมากอร่อยมากค่ะทุกคนซอสพิริค่ะทุกคนจะชิมว่ารสมันมะนาวพริกก็ใครอยากจะมานะคะมาที่นี่ได้เลยนะที่เมริกาโดเบสนะคะก็จะมีกุ้งมีอะไรให้เลือกอาจจะไม่ได้เหมือนที่ไทยที่ว่าแบบย่างแป๊บนึงแล้วก็เนื้อมันยังฉ่ำๆจิ้มซีฟู้ดอันนี้มันจะย่างนานหน่อยแล้วก็กินซอสพิริอร่อยรสดีเยอะแต่ว่าอร่อยอันนี้กินแนะนำนะคะมาได้เลยแล้วก็มาร้านของเนี่ยค่ะมาเรียจูเลียเนี่ยนะคะมาได้ของคุณจูเลียนะคะเนี่ยนี่ได้เลยน่ารักมากนะคะน่ารักมากนะคะฮัลโหลJulia, number 15 is my guest. Yay! Thank you so much. Thank you so much.